วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันว่าฮวงจุ้ยยุค 2021 นะคะอยากเด่นเรื่องไหนอยากทำงานด้านไหนนั่งตำแหน่งไหนแล้วเฮงแล้วปังนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk Sense by อ๋อ Diary นะคะอย่างที่พูดไปนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องฮวงจุ้ยแต่ว่าเราจะไม่บอกคุณแล้วว่าแบบต้องนอนตำแหน่งนี้นะคุณเป็นผู้ชายคุณต้องฝั่งนี้วันนี้เราจะมาคุยกันว่าถ้าคุณทำงานด้านเนี้ยอยากเก่งเรื่องเนี้ยต้องทำงานตำแหน่งไหนของบ้านเผื่อบางทีแบบสมมติกันเพราะว่าแต่ละคนตอนนี้ทำงานที่บ้านกันด้วยแล้วก็คราวที่แล้วจริงเราพูดไปแล้วเรื่อง work from home แต่ว่าเราแค่บอกเขาว่าคุณทำงานละเอียดคุณต้องไปฝั่งนี้แต่วันนี้เราจะมาลงลึกให้อีกนะคะอย่างเช่นคุณทำงานอาชีพดีไซน์อย่างเงี้ยคุณต้องนอนตำแหน่งไหนของบ้านควรจะตั้งโต๊ะแบบไหนด้วยเราจะมีตั้งขนานถนนตั้งฉากถนนหันหลังให้ถนนเอาแบบไหนก็คือวันนี้ถ้าดูจนครบเนี่ยได้ผลแน่ๆถ้าสมมติว่าคุณเอาไปปรับใช้อย่างถูกต้องนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะหรือว่ากดติดตามใน Facebook ก็ได้เพราะว่าบางคนไม่ค่อยได้ติดตามเราก็เลยไม่รู้ว่าตำแหน่ง3ตำแหน่ง9ตำแหน่งคืออะไรนั่งตรงไหนแล้วก็อยากจะบอกนี้นิดนึงนะคะว่าฮวงจุ้ยมันเปลี่ยนทุกๆ10 ปีทีนี้ถ้าเกิดใครที่เคยดูฮวงจุ้ยที่พี่อ๋อเคยพูดคลิปเก่าๆพี่อ๋อต้องบอกว่าปัจจุบันมันเปลี่ยนแล้วนะคะยกตัวอย่างเช่นอันนี้พี่อ๋อยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆว่ายกตัวอย่างเช่นการขายของสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะขายของอ่ะพี่อ๋อจะบอกว่าให้เราไปอยู่ตำแหน่งของหงหรือตำแหน่งของผู้หญิงนะคะปัจจุบันเนี่ยถ้าไปอยู่ตำแหน่งผู้หญิงเนี่ยขายไม่ได้ลูกค้าหายหมดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าคนน่ะต้องการความเร็วคนต้องการแบบพอถามปุ๊บตอบเลยใช่คนต้องการให้แบบไม่เรื่องเยอะไม่จุกจิกอ่ะถูกสมมติฉันถามไปว่าส่งวันไหนคุณก็ต้องตอบว่า3วันแต่ถ้าคุณทำแบบคุณลูกค้าขาของเราใช้การดำเนินการอย่างเงี้ยลูกค้าหายหมดนะคะดังนั้นเนี่ยฟังวิดีโอพี่อ๋อเมื่อ10 ปีที่แล้วเป็นอย่างหนึ่งทำไมมาตอนนี้เปลี่ยนไปพี่อ๋อพูดตรงนี้เลยว่าฮวงจุ้ยเปลี่ยนแล้วนะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตกันวันนี้เราถ่ายวิดีโอวันที่1 กรกฎาคม 2564นะคะก็คือฮวงจุ้ยณปัจจุบันถ้าสมมุติว่าในอีก4 ปี5 ปี6 ปี7 ปี 9 ปี 10 ปีมันมีอัปเดตเราก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนเหมือนกันนะคะถ้าเราไม่ได้ไปก่อนถูกก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วฮวงจุ้ยมันเปลี่ยนมันไม่ได้เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะเทคโนโลยีหรือว่าความรู้สึกของมนุษย์ก็เปลี่ยนไปดังนั้นเนี่ยฮวงจุ้ยก็เปลี่ยนเหมือนกันแล้วฮวงจุ้ยมีการเปลี่ยนทุกๆ10 ปีอยู่แล้วทีนี้เรามาคุยกันด้วยท็อปิกของวิดีโอนี้นะคะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราจะทำงานที่ต้องนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นานๆนะคะแต่เป็นการลงรายละเอียดเช่นการตัดต่อภาพนะคะการคำนวณโปรแกรมต่างๆเช่นมาต้องการผลสรุปของตัวเลขซึ่งมันต้อง analyze นานมันต้องใช้เวลานานมันต้องใช้ความละเอียดลึกๆนะคะงานทุกอย่างที่ต้องนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วลงรายละเอียดลึกๆอย่างคนตัดต่อแบบต้องฟังเป็นร้อยรอบกว่าจะตัดกว่าจะอะไรใส่อะไรอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้นะคะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าให้ไปอยู่ตำแหน่งผู้หญิงหรือเวลาเพราะว่าเขาส่วนใหญ่เขาจะเข้าใจว่าการตัดต่อส่วนใหญ่อะถ้าเป็นตัดต่อเล็กๆน้อยๆเขาจะไปทำตำแหน่งของผู้ชายเพราะมันจะรวดเร็วใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะคะถ้าเป็นลักษณะของการที่จะต้องใช้เวลามีความละเอียดเหมือนที่การพูดถึง CG ด้วยก็คือพวกกราฟิกทั้งหลายเราต้องนั่งตำแหน่งที่อยู่กึ่งกลางระหว่างผู้หญิงและผู้ชายด้านหลังบ้านค่ะก็คือตำแหน่งนี้ตีเป็นอย่างนี้นะผู้คนมองเข้ามาที่เราก็คือไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาทำกราฟิกก็คือถ้าเราเป็นคนที่จะต้องจัดการเรื่องเอกสารสมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องทำเกี่ยวกับกระดาษใช่ไหมต้องปีนต้องนู่นนั่นนี่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะคะเราต้องทำแม้กระทั่งอย่างทุกวันนี้พอพี่อ๋อจะใช้บัตรประชาชนหรืออะไรเราสามารถสแกนเข้า iPad แล้วเราก็เซ็นใน iPad แล้วเราก็ส่งได้เลยคือเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปริ้นออกมาอีกแล้วการจัดเก็บเอกสารก็ไม่จำเป็นต้องมีด้วยนะคะแต่ทำอะไรก็ตามที่เราจะต้องจัดเก็บหรือทำอะไรแบบนี้จริงๆนะคะตำแหน่งที่ดีที่สุดตอนนี้นะคะที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอกสารนะคะก็จะอยู่ตำแหน่งกึ่งกลางระหว่างเด็กผู้หญิงกับผู้หญิงก็คืออยู่ตรงกลางนี้นะคะเดี๋ยวจะไปทำให้แล้วก็ถ้าคนที่อยากที่จะทำงานโดยให้ความรู้สึกว่าฉันต้องยกหูโทรศัพท์ฉันต้องคุยกับทุกคนฉันจะหาลูกค้าต้องโทรหายุ่งวุ่นวายกับการโทรศัพท์นะคะ
ไม่ใช่อีเมลนะ โทรศัพท์นะ โทรในการสื่อสารกับบุคคลที่สาม โดยการคือจะต้องคุยจริงๆสื่อสารกับบุคคลที่ 3 แล้วก็คุยแบบเรียลไทม์เพราะว่าอีเมลเนี่ยเราส่งไปกว่าเราจะรอเขาตอบอะไรอย่างเงี้ยโทรไลน์ก็ได้โทรศัพท์ก็ได้หรือแชทไลน์ก็ได้ที่คุยเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนเนี่ยพี่อ๋อจะบอกว่ามันจะอยู่ในตำแหน่งของลูกมังกรหรือเด็กผู้ชายแต่ปัจจุบันไม่ใช่นะคะถ้าจะเอาอันเนี้ยต้องอยู่ในตำแหน่งของลูกสาวหรือเด็กผู้หญิงนะคะเพราะว่ามันจะมีรายละเอียดที่เราจะต้องจับให้ได้แล้วเราก็ต้องสรุปออกมาให้ได้จากการคุยนะคะแล้วอันเนี้ยมันก็จะรวมถึงการที่ใช้ไลน์หรืออะไรโต้ตอบเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่การคุยอย่างเดียวมันคือการใช้ไลน์โต้ตอบก็คืออะไรที่คุยแบบเรียลไทม์ค่ะคำว่าเรียลไทม์ก็คือคุยปุ๊บตอบปั๊บคุยปุ๊บตอบปั๊บไม่เหมือนอีเมลที่แบบรอไปชาติหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็พวกที่จะต้องวางแผนนะคะสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะพูดว่าการวางแผนน่ะต้องใช้ตำแหน่งของผู้ชายเพราะว่ากล้าตัดสินใจนู่นนั่นนี่ตอนนี้บอกได้เลยว่าถ้าเราจะเป็นคนวางแผนเราจะเป็นคนวาง strategy เราจะเป็นคนวางอะไรพวกนี้เราต้องอยู่ตำแหน่งของผู้หญิงเพราะมันจะต้องมีรายละเอียดที่สำคัญในการตัดสินใจการตัดสินใจคุณต้องทำรีเสิร์ชและหาข้อมูลที่มีรายละเอียดเยอะมากก่อนจะตัดสินใจคุณไม่สามารถใช้ตำแหน่งของผู้ชายได้อีกแล้วเพราะผู้ชายมันคือแบบปุบปับแต่ตอนเนี้ยข้อมูลมันเยอะใช่เราต้องใช้ข้อมูลในการตัดสินใจนะคะไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้วทีนี้ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ว่าถ้าเราต้อง work from home เนาะอยู่ทำงานอยู่บ้านอย่างเงี้ยก็ต้องมองตำแหน่งที่เหมาะกับตัวเองจริงๆนะคะแล้วบอกได้เลยว่าสิ่งหนึ่งที่มันน่ากลัวก็คือพอเราอยู่บ้านอะสิ่งเราจะเยอะเช่นลูกก็อยู่ไอ้น้องก็ยี่กูก็ต้องลุกออกไปอะไรเงี้ยถ้านั่งตามตำแหน่งที่พี่อ๋อบอกการที่จะมีคนมายุ่งวุ่นวายกับคุณมันก็จะน้อยลงนะคะแต่งานต้องสายงานต้องถูกนะใช่แต่ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าอยู่ๆมาบอกว่าฉันย้ายไม่ได้ทำไม่ได้ก็คือต้องยอมรับมันไม่ได้ก็ต้องยอมรับเพราะเราก็ไปอย่าให้คุณไม่ได้เหมือนกันถูกเพราะจะให้เราบอกว่าเอางั้นตำแหน่งงั้นคุณก็ตำแหน่งนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่คือให้เราโกหกเราก็ไม่เอานะคะก็ต้องบอกว่าจริงๆใครสะดวกย้ายก็ย้ายใครย้ายไม่ได้จริงๆก็หาวิธีอื่นนะคะก็ต้องบอกให้รู้ว่าจริงๆตำแหน่งฮวงจุ้ยตอนนี้เปลี่ยนไปหลายตำแหน่งมากๆดังนั้นก็ขอให้ลองฟังกันแล้วก็ลองเอาไปปรับกันที่บ้านเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพูดว่าเมื่อกี้มาพูดถึงตำแหน่งเก้าอี้โต๊ะนะคะก็คือถ้านะคะคุณเป็นตำแหน่งที่ไม่ต้องรับรู้เรื่องของใครในโลกใบนี้เอาแค่เรื่องของตัวเองไม่ต้องสนใจเลยหน้าที่ของฉันคือทำตรงนี้ฉันได้รับมอบหมายมาแล้วฉันไม่อยากยุ่งกับมนุษย์หน้าไหนบนโลกใบนี้เลยฉันต้องการรู้แค่งานของฉันไม่ต้องการรับรู้งานของคนอื่นหันหลังไปถนนหน้าบ้านเลยหันหลังให้ถนนคือกูไม่รับรู้ของใครทั้งนั้นฉันจะมองไม่เห็นเลยหันหลังเลยใช่แต่ถ้าเกิดว่าฉันต้องรู้ของแผนกอื่นด้วยฉันต้องมีข้อมูลของคนอื่นด้วยฉันต้องรู้บางส่วนนะคะบางส่วนก็นั่งหันข้างให้ถนนประมาณอาจจะหันซ้ายหรือขวาได้แต่ต้องหันข้างนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ต้องรู้ฉันเป็นหัวหน้าฉันต้องรู้ทั้งหมดใครจะไปทำอะไรกันที่ไหนกูต้องรู้ทุกเรื่องหันหน้าออกหน้าบ้านเลยถนนหันหน้าให้ถนนหันหน้าออกหน้าบ้านเลยนะคะก็ฝากไว้อันนี้ก็คือเอาไปปรับใช้สำหรับคนที่ work from home